ทะเลทรายดินแดนที่มีสภาพอากาศสุดขั้วร้อนจัดในเวลากลางวันและหนาวเย็นในยามค่ำคืนพื้นที่อันกว้างใหญ่ที่แทบปราศจากฝนเต็มไปด้วยความแห้งแล้งแต่ท่ามกลางผืนทรายอันกว้างใหญ่นี้กำลังเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งนั่นคือการเคลื่อนตัวของเม็ดทรายนับล้านที่ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังธรรมชาติทั้งแรงลมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศจนก่อเกิดเป็นเนินทรายขนาดมหึมากระบวนการเกิดทะเลทรายเคลื่อนที่เริ่มจากตะกอนทรายที่ถูกลมพัดพามาทับถมในบริเวณพื้นที่อับลมจนกลายเป็นเนินทรายขนาดเล็กและค่อยๆสะสมจนกลายเป็นเนินทรายขนาดใหญ่เมื่อลมพัดผ่านเนินทรายเม็ดทรายจะถูกพัดพาไปสู่ด้านหลังของเนินส่งผลให้ทะเลทรายมีรูปทรงที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาพร้อมกับการเคลื่อนย้ายตำแหน่งของเนินทรายอย่างไรก็ตามไม่ใช่ทะเลทรายทุกแห่งจะเป็นทะเลทรายที่เคลื่อนที่ได้เพราะต้องประกอบไปด้วยปัจจัยสำคัญคือพื้นที่ส่วนใหญ่ต้องเป็นทรายมากกว่ากรวดหรือหินและต้องมีกำบังลมที่เหมาะสมที่จะพัดพาตะกอนทรายจากด้านหน้าไปสู่ด้านหลังของเนินทรายในคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนไปค้นพบว่าทะเลทรายเคลื่อนที่มีอยู่ณที่ใดบ้างบนโลกใบนี้กันครับ 1. แกรนด์เอิร์กโอเรนทัลแกรนด์เอิร์กโอเรนทัลเป็นส่วนหนึ่งของทะเลทรายซาฮาราตั้งอยู่ในประเทศแอลจีเรียมีขนาดความกว้างถึง600กิโลเมตรและยาว200กิโลเมตรจากทิศเหนือจรดใต้โดยขอบด้านตะวันออกเฉียงเหนือทอดยาวไปจนถึงประเทศตุนิเซียในอดีตพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นโอเอซิสโบราณและเคยเป็นจุดแวะพักสำคัญสำหรับการค้าขายในทะเลทรายซาฮาราปัจจุบันแกรนด์เอิร์กโอเรนทัลได้กลายเป็นทะเลทรายเคลื่อนที่ที่มีเนินทรายขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศแอลจีเรียซึ่งสอดคล้องกับความหมายของคำว่าเอิร์กที่หมายถึงพื้นที่ในทะเลทรายที่มีลมพัดทำให้ทรายเกิดการเคลื่อนตัว 2. ทะเลทรายมุยเน่ทะเลทรายมุยเน่ตั้งอยู่ในจังหวัดบินทวนภาคกลางตอนใต้ของประเทศเวียดนามติดริมทะเลแต่เดิมนั้นเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่แห้งแล้งก่อนจะมีการค้นพบและพัฒนาจนกลายเป็นทะเลทรายที่มีชื่อเสียงที่สุดในเวียดนามและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความพิเศษของทะเลทรายมุยเน่คือการเป็นทะเลทราย2สีประกอบไปด้วยทะเลทรายสีแดงและสีขาวโดยทะเลทรายสีขาวมีลักษณะเด่นที่จะเปลี่ยนสีไปตามช่วงเวลาของวันโดยเฉพาะในยามเช้าและเย็นแสงอาทิตย์จะทำให้ผืนทรายเปล่งประกายเป็นสีเหลืองทองอร่ามด้วยลักษณะของทรายที่มีเนื้อละเอียดและทำเลที่ตั้งติดริมฝั่งทะเลที่มีกระแสลมแรงส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ทะเลทรายเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง 3. ทะเลทรายทากรามากันทะเลทรายทากรามากันหรือทากริมากันตั้งอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนครอบคลุมพื้นที่กว่า 300,000 ตารางกิโลเมตรนับเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนและเป็นทะเลทรายเคลื่อนที่ขนาดใหญ่อันดับต้นๆของโลกในอดีตทะเลทรายแห่งนี้เป็นพื้นที่สำคัญของเส้นทางสายไหมเชื่อมระหว่างจีนกับเมดิเตอร์เรเนียนตะวันตกโดยมีเส้นทางเดินเท้าลัดเลาะเพื่อหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมอันแห้งแล้งและโหดร้ายการค้นพบมัมมี่ในสุสานเซียวเหอที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวในทะเลทรายยังเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าในอดีตเคยมีชนเผ่าเชื้อสายคอเคเซียนอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ปัจจุบันภายในพื้นที่ทะเลทรายยังมีแหล่งโอเอซิสหลายแห่งซึ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกองุ่นและแตงโมที่มีชื่อเสียงว่าหวานที่สุดในโลกท่ามกลางความแห้งแล้งและเบิงว้างกว้างไกลเราจะเห็นริ้วคลื่นทรายเรียงตัวสวยงามแปรเปลี่ยนไปตามทิศทางของลม 4. ทะเลทรายนามิบทะเลทรายนามิบเป็นหนึ่งในทะเลทรายที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของโลกมีอายุอย่างน้อย55ล้านปีตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกาครอบคลุมพื้นที่ราว 80,000 ตารางกิโลเมตรเป็นทะเลทรายที่ทอดยาวเลียบชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกในพื้นที่ที่แทบไม่มีฝนตกตลอดทั้งปีทะเลทรายแห่งนี้ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนโดยแม่น้ำควีเซฟที่ไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกที่อ่าววอริสโดยทางตอนเหนือเป็นที่ราบกรวดหินชายฝั่งส่วนทางใต้เป็นทะเลทรายอันกว้างใหญ่ที่มีเนินทรายสลับร่องกว้างเป็นแนวยาวทะเลทรายนามิบเป็นทะเลทรายเก่าแก่ที่สุดในโลกที่มาบรรจบกับขอบมหาสมุทรแอตแลนติกเราเรียกบริเวณนี้ว่าลองวอลซึ่งเมื่อ500ล้านปีก่อนแนวชายฝั่งแห่งนี้เคยติดกับแนวชายฝั่งของอเมริกาใต้ก่อนจะแยกออกจากกันด้วยการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกกระแสลมจากมหาสมุทรแอตแลนติกที่พัดเข้าสู่ชายฝั่งทำให้เกิดทะเลทรายเคลื่อนที่ก่อเกิดเป็นเนินทรายขนาดใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างตลอดเวลา
ในบริเวณที่เรียกว่าเดดเฟรหรือบึงแห่งความตายมีเนินทรายสูง 300-400 เมตรล้อมรอบโดยใจกลางเป็นแอ่งที่ราบที่เต็มไปด้วยดินโคลนขาวแตกระแหงและมีต้นหนามอูฐอายุเกือบพันปีที่ยืนต้นตายอยู่หลายต้นเนื่องจากการเคลื่อนที่ของทะเลทรายได้พัดพาทรายมาทับถมจนปิดกั้นเส้นทางน้ำไหลของแม่น้ำ 5. ทะเลทรายเอิร์กเชปบี้ทะเลทรายเอิร์กเชปบี้เป็นทะเลทรายขนาดใหญ่ที่เกิดจากทรายที่ถูกลมพัดพามาทับถมจนกลายเป็นเนินทรายมหึมาตั้งอยู่บริเวณริมสุดด้านตะวันตกของทะเลทรายซาฮาราในประเทศโมร็อกโกทอดยาวครอบคลุมพื้นที่ประมาณ28กิโลเมตรจากเหนือจรดใต้และ 5-7 กิโลเมตรจากตะวันออกไปยังตะวันตกในช่วงที่อากาศร้อนที่สุดของปีชาวโมร็อกโกบางคนจะเดินทางมาที่เอิร์กเชปบี้เพื่อฝังตัวในทรายร้อนจนถึงระดับคอเป็นเวลาสั้นๆเพื่อบำบัดรักษาโรคไขข้ออักเสบไฮไลท์สำคัญของทะเลทรายแห่งนี้คือเนินทรายดาวโบราณหรือที่เรียกว่าลาลันเลียซึ่งเกิดจากลมที่พัดพามาจากหลายทิศทางทำให้เกิดลักษณะคล้ายดาวที่มีสันแยกหลายแฉกออกจากจุดศูนย์กลางก่อตัวสูงถึง300 เมตรเนินทรายอายุหมื่นกว่าปีแห่งนี้เคยหยุดการขยายตัวไปนานถึง 8,000 ปีก่อนจะกลับมาขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่พันปีที่ผ่านมาส่งผลให้ทรายเคลื่อนที่ไปทั่วทะเลทรายราว50เซนติเมตรต่อปีและก่อตัวสะสมประมาณ 6.4 ล้านกิโลกรัมต่อปี 6. ทะเลทรายรุบอัลคอลีทะเลทรายรุบอัลคอลีเป็นส่วนหนึ่งของทะเลทรายอาหรับซึ่งเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันตกครอบคลุมพื้นที่หลายประเทศได้แก่ซาอุดิอาระเบียโอมานเยเมนและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีขนาดพื้นที่ประมาณ 650,000 ตารางกิโลเมตรทอดยาวถึง 1,000 กิโลเมตรทะเลทรายแห่งนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมโดยเคยเป็นศูนย์กลางการค้ากำยานและเครื่องเทศที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกเมื่อราว 800 ปีก่อนคริสตกาลด้วยลักษณะทางธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของการเป็นทะเลทรายเคลื่อนที่ขนาดใหญ่ทำให้เกิดเป็นเนินทรายสูงตระหง่านสลับกับพื้นที่ทะเลทรายที่มีริ้วเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามแรงลมและเปลี่ยนสีตามแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบอย่างงดงาม 7. ทะเลทรายบาไดจารันทะเลทรายบาไดจารันได้รับสมญานามว่าหอคอยแห่งทรายและทะเลสาบตั้งอยู่ในเขตปกครองตนเองมองโกเลียในทางตอนเหนือของประเทศจีนเป็นทะเลทรายที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศจีนโดดเด่นด้วยลักษณะทางธรณีวิทยาและภูมิสันฐานที่มีเนินทรายขนาดใหญ่สูงเกือบ500 เมตรความพิเศษของทะเลทรายแห่งนี้เกิดจากลมทะเลทรายที่พัดแรงทำให้เม็ดทรายเคลื่อนที่ไปตามแรงลมส่งผลให้รูปร่างของเนินทรายเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องตามทิศทางลมนอกจากนี้ยังแตกต่างจากทะเลทรายทั่วไปตรงที่มีทะเลสาบแทรกตัวอยู่ระหว่างเนินทรายสร้างทัศนียภาพอันงดงามอีกหนึ่งปรากฏการณ์พิเศษของที่นี่คือเมื่อลมพัดผ่านทรายที่แห้งแล้งจะเกิดเสียงสะท้อนเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่าทรายร้องเพลงบนพื้นที่อันกว้างใหญ่ทะเลทรายเคลื่อนที่ปรากฏการณ์ธรรมชาติอันน่าทึ่งที่สามารถพบได้ในหลายภูมิภาคทั่วโลกแต่การแผ่ขยายของทะเลทรายเหล่านี้ก็กลายเป็นหนึ่งในปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ท้าทายทั้งการรุกล้ำพื้นที่การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพและการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการตกของฝนหลายประเทศจึงได้ริเริ่มมาตรการป้องกันเช่นการสร้างกำแพงเขียวและการปลูกป่าเป็นแนวกันลมเพื่อชะลอการขยายตัวของทะเลทรายและรักษาสมดุลของระบบนิเวศให้คงอยู่อย่างยั่งยืน